อรุณสวัสดิ์นะครับทุกคนขอต้อนรับกลับสู่รายการ Rocco Slow Life วันนี้เราอยู่ที่สถานีรถไฟกับดูนอตนะฮะแปลว่าสถานีทางเหนือ something นี่แหละครับผมก็อยู่ที่ปารีสอยู่นะครับเราจะนั่งรถไฟไปที่ลอนดอนนะฮะจริงๆแล้วเรานั่งรถไฟไปลอนดอนหลายรอบมากเราจะนั่งแบบอีโคอย่างเงี้ยแบบสแตนดาร์ดปกติแต่รอบนี้เรานั่ง business นะครับผมก็เลยเดี๋ยวจะโชว์ให้เพื่อนๆดูเขาจะมี lounge บริการให้ business premier ก่อนที่รถไฟจะออกนะครับก็จะโชว์รอบๆ lounge ให้ดูละกันแล้วก็เดี๋ยวจะโชว์ให้เห็นถึงข้างในรถไฟไปด้วยเลยนะครับผมไปดูกันนะครับความไฮโซนะครับในห้องน้ำของ business premier นะฮะก็ใช้ดิปทีกเนาะล้างมือแล้วก็โลชั่นนะครับก็จะมีของกินนี่ขนมปังฟรีนะฮะเลือกได้เลยแล้วก็มีเครื่องดื่มมีเบียร์ด้วยนะเราเลือกคัมพูชาดีกว่าจินเจอร์เบียร์ดูเครื่องกาแฟพอดีเราไม่กินกาแฟแล้วมันจะกดให้ดูนะฮะ เร็วมากแค่นี้เองใส่นมก่อนแล้วก็ใส่ช็อกโกแลตเราเอาครัวซองกับปังช็อกโกแลตอย่างละอันจริงๆสถานที่เราเขาใหญ่นะแต่ไม่ได้มีของอะไรให้เยอะเท่าไหร่อาจจะเป็นเพราะว่าเป็น breakfast ก็เลยไม่ได้มีอาหารให้เยอะนะครับนี่เราจะได้เห็นสถานีรถไฟนะครับโซนนี้ก็จะเป็นรถไฟไปที่ไม่ต้องใช้พาสปอร์ตนะแต่ว่านี่คือแถวที่เราขึ้นยูโรสตาร์นะฮะเราต้องตรวจเช็คพาสปอร์ตนี้ก็คือยูโรสตาร์คือต่อแถวเดินมานี่แล้วเราก็เดินไปตรงนู้นเป็น immigration นะครับเราก็ผ่านเข้าไปแล้วก็เข้ามาที่ลาวชนี้ได้เลยหรือว่าถ้าใครไม่ได้เดินทางด้วย business premier ครับก็ไปทางขวานู่นแล้วก็รออีกโซนนั้นนะครับแล้วเราก็จะลงบันไดลงไปมีรถไฟยูโรสตาร์สีเหลืองๆเห็นไหมก็คือจะแยกกับรถไฟที่ไม่ต้องใช้พาสปอร์ตเนาะตอนนี้เป็นเวลา10:33นะครับผมเราก็มาก่อนเวลานะครับเพราะว่ารถไฟออก11:15เราก็มาก่อนประมาณชั่วโมงหนึ่งรถไฟที่จะไปอังกฤษอย่างเงี้ยครับเขาไม่ให้เราเข้าต่อแถวก่อน1 ชั่วโมงครึ่งนะครับไม่ต้องรีบมานะฮะแล้วพอมาถึงก็นั่งรอไปจนกว่ารถไฟเขาจะเรียกนะครับผมไม่ได้มีอะไรมากกับ process ตอนที่นั่ง standard ปกติเวลามาที่นี่อะครับตอน immigration อะแถวไม่ยาวเลยนะสั้นและโดยเฉพาะประเทศแบบมาจากประเทศไทยอะไรเงี้ยพบที่3นิดหน่อยจากประเทศไทยหรือประเทศแบบเล็กๆอะครับเขาจะมีลายต่างหากแยกให้เลยอะคือกลุ่มประเทศยุโรปอเมริกาก็จะแถวนึงญี่ปุ่นเกาหลีก็แถวนึงแต่ประเทศไทยเนี่ยเขาให้เข้าไปต่อแถวอีกแถวหนึ่งซึ่งเราเพิ่งรู้นี้นะครับแถวที่ประเทศไทยหรือถ้าเล็กๆเนี่ยไปต่อก็คือแถว Business Premier นั่นเองนะฮะก็เลยไม่ได้ช่วยเท่าไหร่นะฮะในการถ้าสมมติว่าอยากเข้ามาเร็วขึ้นก็ไม่ได้ช่วยนะฮะนั่งสแตนดาร์ดธรรมดาก็ได้แต่ว่าอันนี้เราก็มาทดลองกันเข้า lounge หรือว่ารถไฟดูซิว่าจะต่างกันไหมอันนี้กำลังลงบันไดเลื่อนนะครับไปที่รถไฟก็เราอยู่แพลตฟอร์ม6นะฮะแต่ว่าโค้ชเราคือคันที่2ซึ่งหน้ามากเลยเขาก็เลยต้องเดินไกลหน่อยนึงนะครับผมก็เดี๋ยวไปดูข้างใน Business Premier กันนะครับก็ที่นั่งเรา11ตรงนี้เลย
ใกล้ที่เก็บกระเป๋าด้วยจะได้ดูแลง่ายๆ Chers voyageurs, notre Eurostar à destination de Londres est sur le point de partir. Attention à la fermeture des... ไฟค่อนข้างอุ่นหรือร้อนนั่นเองถอดเสื้อสัก1 ชั้นนะครับเดี๋ยวรถไฟกำลังจะออกแล้วนะแล้วก็พนักงานเขาก็เลยมาบอกว่าแบบอยากย้ายที่ได้นะครับเพราะที่มันว่างมากเราก็เลยมานั่งนี่มีเก้าอี้คนเดียวเลยเห็นรอบๆเดินมาถามว่าดื่มอะไรไหมคะแล้วก็เอาน้ำเปล่าก็ได้น้ำเปล่าที่กินกับโทนิกนะฮะแล้วก็มีซับนัทตัวนิดหน่อยไปดูห้องน้ำกันห้องน้ำก็ค่อนข้างกว้างขวางนะฮะก็แต่จำไม่ค่อยได้นะว่าต่างกับสแตนดาร์ดหรือเปล่าแต่คิดว่าน่าจะเท่ากันนะครับก็เป็นน้ำไหลมาปกติสบู่แล้วก็เอาอาหารมาเสิร์ฟนะครับผมก็คือมีสลัดกับขนมแล้วก็ขนมปังนะฮะส่วนจานร้อนเนี่ยมีให้เลือก3 อย่างมี vegetarian นะฮะแล้วก็มีอันนี้เป็นเป็ดปกติไม่ชอบกินเป็ดเท่าไหร่แต่ดูดีสุดอย่างหนึ่งเป็นแซลมอนแบบชิ้นๆนะไม่ได้เป็นแบบฟิเล่ก็เลยแบบลองเป็ดละกันนะฮะแล้วก็มีแชมปังด้วยนะฮะสำหรับ business นะครับแต่ว่าส่วน standard ที่จำได้นะก็คือไม่ได้มีเรียกมาเยอะไม่ได้มีเหมือนเป็ดปลาเนี่ยมีเป็นเนื้อ vegetarian นะฮะแล้วไม่มีแชมเปญมีไวน์หรือเรดไวน์เท่านั้นที่ให้เลือกนะครับและพวกฮาร์ดลิเกอร์คือไม่มีเลยมันเป็นเป็ดข้างล่างข้างบนเป็นเหมือน mashed potatoes อะก็มีซีดต่างข้างบนจากอังกฤษนะครับแบบวันธรรมดาจันทร์อังคารอะไรเงี้ยแถวสั้นมากเลยนะไม่มีความจำเป็นจะต้องนั่ง business นะครับเพราะราคามันต่างกันเยอะมาก business เนี่ยไปกับฝรั่งเศสอังกฤษฝรั่งเศสเนี่ยประมาณ310 ยูโรประมาณเนี้ยครับราคาแบบพื้นฐานนะแต่ส่วน standard เนี่ยถ้าซื้อเร็วหน่อยมันจะถูกแบบ60 ยูโรไปกลับแต่ซื้อช้าหน่อยใกล้ๆวันก็170-200นะครับก็เลยคิดว่าแล้วแต่บัดเจ็ตแล้วกันแล้วแต่ความสะดวกสบายที่เพื่อนๆอยากจะเลือกนะครับผม Please mind the step as you leave the train. On behalf of my team, I would like to... เขาบอกว่าจะถึงแล้วนะครับตอนนี้กี่โมง I wish you very good day and hope to see you very เที่ยง soon. On board your... เข้าสถานีแล้วนี่โรสตาร์เหมือนกันนะครับหัวสีเหลืองเดี๋ยวเราเอากระเป๋าเราออกกันไปดีกว่านะครับ Thank you bye bye เราก็มาถึงลอนดอนแล้วนะครับก็นี่สถานีลอนดอนก็จบวล็อกวันนี้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวถ่ายตอนขากลับให้ดูแล้วกันที่จะกลับไปปารีสนะแค่นี้กันนะครับบ๊ายบายครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ลอนดอนประเทศอังกฤษนะครับหลังจากใช้เวลาอยู่ที่นี่ประมาณ1 สัปดาห์นะครับเราก็จะต้อง
นั่งรถไฟกลับไปที่ปารีสนะครับเพื่อขึ้นเครื่องต่อกลับไปที่ประเทศไทยของเราแล้วนะครับตอนนี้เราอยู่ที่โรงแรมชื่อเซนต์แพนครัสเรเนซองนะครับก็คือโรงแรมเรเนซองนั่นเองแต่อยู่ในส่วนของเซนต์แพนครัสคือเป็นส่วนของสถานีรถไฟเซนต์แพนครัสอินเตอร์เนชั่นแนลอันนี้ก็เป็นสถานีหลักที่ใช้ข้ามน้ำข้ามทะเลจากลอนดอนไปที่ปารีสนะครับที่อยากโชว์ให้เพื่อนๆดูนะครับเราก็จะนั่ง Business Premier เหมือนเดิมเราจะโชว์ให้ดูว่าลายที่ต่อแถวของ Standard ที่เนี่ยยาวมากๆแต่ว่าวันนี้วันอาทิตย์ช่วงบ่ายอาจจะไม่ยาวก็ได้แต่ว่าเคยกลับแบบวันจันทร์เช้าอะครับเพราะว่าคนนั่งรถไฟไปทำงานที่ปารีสจากลอนดอนตอนเช้าคือไปเช้าเย็นกลับหรือว่าไปแบบไปวันจันทร์กับวันศุกร์อย่างเงี้ยค่อนข้างแน่นมากๆนะคะแต่ Business Premier ก็คือสั้นมากแต่ว่าเดี๋ยวเราลองไปดูกันนะครับความแตกต่างระหว่าง Business Premier กับ Standard นะครับและอย่างที่2ก็คือในส่วนของ Lounge นะครับที่ปารีสเนี่ยตรงสถานที่เป็นที่รอเพื่อจะขึ้นเครื่องเขามันก็คนเนื่องจากคนนะไม่ได้เยอะมากสถานที่ที่เราก็ยังมีหลวมๆให้นั่งนะฮะแต่ว่าจากในลอนดอนเนี่ยตอนนั่งรอมันจะมีรถไฟหลายสายใช่ปะที่ไปปารีสไปอัมสเตอร์ดัมไปบรัสเซลส์อะไรอย่างเงี้ยครับก็คือเบียดกันหาที่ใหญ่กว่านะใหญ่กว่าที่ปารีสแต่ว่าไม่มีที่นั่งเลยบางทีก็ต้องนั่งพื้นเอานะครับแต่นี่โชคดีรอบนี้เรานั่ง Business Premier นะครับเราก็เลยมี Lounge ให้นะครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศใน Lounge กันด้วยนะครับก่อนที่เราจะขึ้นรถไฟนะครับวันนี้เป็นล็อบบี้โรงแรมมีเล่นฮาร์ปให้ฟังด้วยนะครับวันนี้วันอาทิตย์ก็จะมีคนมา afternoon tea เยอะประมาณนึงแล้วก็เป็นคาเฟ่เป็นบาร์เล็กๆนะฮะส่วนนี้เป็นร้านอาหารจะมีแบบต้นปาล์มเมื่อกี้เช็คเอาท์เสร็จแล้วนะครับก็เดินผ่านร้านอาหารออกมาเลยก็จะถึงสถานีเลยนะครับสถานีรถไฟอยู่ตรงนี้นะครับซึ่งก็คืออยู่ติดกับโรงแรมนี่เลยนี่สถานีที่ตอนเรามาจำได้ไหมมันจะเป็นรูปปั้นผู้ชายผู้หญิงนี่กับนาฬิกานะครับเราจะลงไปข้างล่างนะครับทางเข้าของเรือสไตล์ข้างล่างนะครับตรงนู้นนี่ถึงเลยรถไฟของเราบ่าย2:30เพราะฉะนั้นตอนนี้บ่ายโมง12เราก็เข้าไปได้แล้วนะครับอันนี้คิวของ Standard Premier นะฮะคนก็จะเยอะนิดหน่อยถ้า Business Premier ก็เข้าแยกตรงนี้ได้เลยจริงข้างล่างที่เรานั่งเมื่อกี้ครับมันมีบันไดนี้เดินขึ้นมาได้น่าจะมีที่ให้เพิ่มนะก็ใหญ่อยู่นะถ้ารวมข้างบนด้วยเดี๋ยวไปดูว่ามีอาหารอะไรต่างกันก็มีเครื่องดื่มซอฟต์ดริงก์มีเบียร์มีเหล้ากาแฟกันชิปแค่นั้นเมื่อกี้คุยกับพนักงานเขาก็มาบอกว่าที่บาร์เนี่ยจริงๆแล้ววันธรรมดาจะมีพนักงานมาเสิร์ฟม็อกเทลค็อกเทลต่างๆไม่ใช่แค่เอาแบบเหล้าไวน์มาวางไว้เฉยๆเหมือนวันเสาร์อาทิตย์และอาหารด้วยนะวันธรรมดาก็จะเยอะกว่าเป็นฮอตฟู้ดเขาบอกว่าเป็นเพราะเสาร์อาทิตย์จริงๆแล้วคนเดินทางน้อยกว่าวันธรรมดาก็เหมือนที่บอกในตอนต้นนะครับเพราะว่าวันธรรมดาเนี่ยคนเดินทางเพื่อไปทำงานจากอังกฤษไปปารีสอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยกันเยอะนะครับผมเสาร์อาทิตย์เนี่ยคนไม่ได้เดินทางกันอาจจะไม่คุ้มกับค่าแต่งงานนะครับก็แค่นี้ไปก่อนลองท้องก่อนขึ้นไปกินอาหารบนรถไฟแล้วกันนะครับกันดาษเขาจะแน่นกว่า
business จะโล่งกว่าครับข้างหลังก็คือต่อแถวขึ้นโค้ชกันยาวอยู่นะครับ ก็อันนี้เป็นโค้ชเบอร์1เบอร์2เบอร์3ไล่ไปขบวนข้างหน้าคือจะเป็นของ business นะครับของเราเบอร์15ก็คือเดินไกลมากแต่ว่าเวลาถึงที่ปารีสครับพอมันอยู่ข้างหน้ามันก็เลยจะอยู่ใกล้กับทางออกที่สุดนะครับผมก็จะสะดวกกับเราในการออกไปจากสถานีแล้วก็กลับบ้านหรือกลับที่พักได้เลยทันทีนะครับต่อแถวกันเยอะไปหมดหวังว่าตู้ของเราจะไม่ได้ต่อแถวกันยาวมากนะครับถึงแล้วนะครับตู้15ของเราใน14รถไฟเริ่มออกแล้วนะครับ On your tray, on your serve line, you will have a bottle. Anything to drink, madam? อันนี้เป็น appetizer เป็นแครอทมูสส่วนเมนเป็นไก่มีเลือก3อย่างนะมีไก่แซลมอนแล้วก็สลัดแล้วเลือกไก่นะครับแล้วก็ก็เป็นช็อกโกแลตเค้กนะครับนี่เรามาทานกันนะครับ I will always feel something. I will always feel. I will always feel something. You. นี่เราถึงปารีสแล้วนะครับอีกประมาณ5นาทีนี่เข้าเมืองแล้วเดี๋ยวจะถึงสถานีนะครับออกมาจากรถไฟนะครับก็อยู่หัวขบวนเลยก็ออกมาเร็วหน่อยนะครับก็ขอจบบล็อกนี้แค่นี้กันนะครับในการรีวิว Business Premier ของ Eurostar จากปารีสไปลอนดอนแล้วก็ลอนดอนไปปารีสนะครับถ้าใครชอบ Rocco Slow Life แบบนี้นะครับฝากไลค์แชร์ subscribe ที่ YouTube Rocco Tango ด้วยนะครับไปแล้วครับ บ๊ายบาย